ตอนนี้เราล่องกันอยู่ที่มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับซึ่งเป็นมหาสมุทรเดียวกันที่ไททานิคจมนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย US Coast Guard ประจำชายฝั่งสหรัฐเนี่ยได้เผยแพร่ภาพของเรือดำน้ำไททันที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างดำลงไปดูซากเรือไททานิคนะครับจมอยู่ที่ความลึก 3,776 เมตรหรือว่า3 กิโลกับ776